สวัสดีค่ะวันนี้แม่ลีได้แตงโมลูกเล็กๆมานะคะก็เลยจะทำเมนูแกงแตงโมใส่ปลาทูค่ะมีแตงโมค่ะปลาทู2ตัวนะคะเครื่องปรุงก็มีพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้นะคะใบนางรักค่ะแล้วข้าวคั่วค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าสับนะคะตะไคร้กับข่านะคะเอาข่ามาหั่นนะคะใส่เกลือนิดหน่อยให้ตำให้ละเอียดนะคะกระเทียมค่ะตำด้วยหอมค่ะตำเครื่องละเอียดแล้วค่ะปอกเปลือกแตงโมนะคะบางๆค่ะเพราะให้เหลือขาวๆนะคะมาล้างให้สะอาดนะคะสะอาดแล้วค่ะส่วนเนื้อแดงก็เอาไว้รับประทานค่ะส่วนเปลือกที่เอาเปลือกแข็งออกก็จะแกงนะคะนี่โบราณเขาทำแบบนี้เลยเอาไปแกงก็จะหวานไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะกว่าแตงโมมันสุกเสร็จแล้วค่ะเปลือกแตงโมแกงใส่ปลาทูส่วนสีแดงๆนี้ก็อร่อยนะคะรับทานได้ต่อไปก็แกะปลาทูนะคะแกะเอาเป็นเนื้อค่ะจนน้ำเดือดนะคะแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะตามด้วยข่านะคะตะไคร้ต้มจนเดือดนะคะพอน้ำเดือดใส่ปลาทูลงไปปลาทูสุกก็ใส่แตงโมค่ะตามด้วยปลาร้านะคะและข้าวคั่วค่ะแกงเสร็จแล้วนะคะสุกแล้วก็ใส่นางรักสุกแล้วค่ะแกงแตงโมใส่ปลาทูสูตรโบราณนะคะอร่อยแซ่บหลายเราเลิกดักปลาทูจะไงเมียนเตี้ยนบองโอนเสร็จแล้วค่ะแกงแตงโมใส่ปลาทูพร้อมรับประทานนะคะ